นี่ถ้าจะซ่อมก็ต้องเปลี่ยนหัวเปลี่ยนคอใหม่เปลี่ยนคอชุดนี้ใหม่หมดเปลี่ยนท่อใหม่อีก1 คู่ถอดคอชุดนี้ออกถอดคอกลางทำ4 ข้างเปลี่ยนฟินตั้ง2 อันเปลี่ยนแผ่นหาง2 อันค่าซ่อมพอก็ซื้อลำใหม่เลยเนี่ย